ราะว่ากำลังร้องเพลงอยู่คนอื่นก็รอได้ทำไมพี่รอไม่ได้คะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเนาะนะคะก็คือไม่เป็นไรเหมือนกันนะคะอยากจะพูดให้มากได้จับนะคะแต่ต้องรอที่นึงเพราะว่าตอนร้องเพลงนะคะต้องรอที่นึงเนาะนะคะอ่ะขอบคุณค่ะแต่วันนี้ยังเป็นทางการด้วยละกันนะคะน้องอาร์ตุติมาสวัสดีครับเปิดคลิปวินาทีอาร์มชุติมาโต้แฟนเพลงกลางเวทีหลังโดนไม่ให้เกียรติฉุนขอจับมือแต่ไม่สนใจเลยปาดอกกุหลาบใส่หน้ากลางเวทีอาร์มแจงวันโดนกระชากลงเวทีชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจเมื่อความดังเพิ่มมากขึ้นครับก็มีงานต่างๆเพิ่มมามากมายล่าสุดอาร์มชุติมาครับได้โพสต์ข้อความตัดพ้อขณะที่ได้เดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตกลางแจ้งณเวทีแห่งหนึ่งและก็โดนแฟนเพลงหน้าเวทีปาดอกกุหลาบใส่เพราะไม่พอใจที่ไม่ยอมเดินไปจับมือยืนอยู่บนเวทีมีผู้ชายคนหนึ่งยื่นดอกกุหลาบให้นี่เป็นคำพูดของหนูอาร์มชุติมานะครับยืนอยู่บนเวทีมีผู้ชายคนหนึ่งยื่นดอกกุหลาบให้แล้วตบที่มอนิเตอร์แรงๆประมาณว่าอยากจะให้เราเห็นที่กำลังจะเอาดอกไม้มาให้แต่เสียงดนตรีเสียงเพลงว่าดังแล้วไม่ค่ะเสียงเขาทุบมอนิเตอร์นี้ดังกว่าพอได้ยินแบบนั้นอาร์มก็เดินไปจับมือกับแฟนเพลงข้างๆเวทีที่ไม่จับมือกับคนข้างหน้าเพราะเขาทำกริยาไม่ค่อยโอเคอาร์มก็เลยเลี่ยงที่จะไปจับมือเพราะกลัวโดนกระชากพอร้องไปถึงท่อนสุดท้ายอาร์มก็ร้องปกติอาร์มก็มองไปรอบๆเวทีตามปกติในงานคนเยอะมากค่ะแล้วอยู่ดีๆคนที่ตบมอนิเตอร์ก็โยนดอกกุหลาบขึ้นมา3ดอกโดนเต็มๆค่ะโดนแก้มเต็มๆเลยความรู้สึกตอนนั้นมันแสบๆช้าๆยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกรู้แค่ว่าเราต้องมีสติเรากำลังทำงานเราต้องใจเย็นคงอยากให้เราอายจริงๆแล้วการกระทำแบบนี้มันแย่มากๆนะคะเป็นผู้ชายแล้วทำแบบนี้ทั้งๆที่เราเองก็เป็นศิลปินและก็เป็นผู้หญิงแต่แปลกที่ตอนเราบอกเขาว่าทำไมเขาถึงไม่ให้เกียรติกันเขากลับยิ้มหน้าตาเฉยไม่รู้สึกผิดเลยสักนิดนึงนั่นคุณอาร์มชุติมานะครับนอกจากนี้ก็ยังมีคลิปเหตุการณ์ช่วงที่เธอนี่ทนไม่ไหวแล้วก็พูดกับแฟนเพลงคนดังกล่าวออกไมค์เลยนะครับโดยในคำพูดที่คุณอาร์มชุติมาได้พูดเอาไว้นะครับว่ากำลังร้องเพลงอยู่คนอื่นรอได้ทำไมพี่รอไม่ได้อะไม่เป็นไรเนาะคนอื่นไม่เป็นไรเหมือนกันนะคะอยากจับมือก็จับแต่ต้องรอนิดนึงตอนร้องเพลงต้องรอนิดนึงเนาะนะแล้วอาร์มก็ก้มลงไปรับดอกกุหลาบจากแฟนเพลงคนอื่นๆต่อตามปกติโดยหลังจากอาร์มชุติมาได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook แล้วนะครับท่านผู้ฟังครับก็มีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวจำแต่สิ่งดีต่อจากนี้เฮาบ่มีหยังติดขัดอยากจบสิยอมให้จบถึงสิคบกันโดนก็สามหักห่างดึกทิ่มลงข้างทางโลดอย่าสิ